ทำเป็นไม่รู้ว่าถ่ายไม่รู้นะใช่ไหมนี่ก็คนขับของเรานะแม่งกล้องก็ไม่ได้เล็กเลยจะทิ่มหัวอยู่แล้วอะไรอ่ะนี่เรากำลังจะไปไหนกันถามจริงไม่รู้แต่งตัวมาเต็มเลยเฮียเต็มมาเลยนะไอ้เฮียต้องกูนี่อุปกรณ์นี่พร้อมคือแบบเราจะไปไหนกันเหรอเราไปไหนกันเหรอครับนี่เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยไอเกมมึงอยากยูทูบเบอร์ดิเฮียตอนนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับเมื่อกี้มึงถามเหรอเรากำลังจะไปบอกให้เขารู้หน่อยเราตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวจังหวัดราชบุรีแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าไปกาญก็จะเป็นกาญจนบุรีเหรอเอาจางดิอ่านเลยครับไปก่อนว่าเป็นเพราะหมวกไว้เกมเอาถอดราคาเอาใหม่มุกเดิมเลยถ้าไปการยังมีตัดให้คุณเล่นกันดิวันนี้แต่ว่าจบแล้วกำลังจะไม่มีที่อะไรทำตั้งจบไปสู่ความว่างเปล่าสวัสดีครับผมตกงานผมก็เพิ่งจบใหม่นะยังไม่จบเลยมึงเรายังไม่จบส่วนเราก็ไม่ต้องพูดถึงส่วนกูต้องอยู่ต่อนะกูยังไม่จบนะต้องอยู่อีกปีเรียนคู่เหรอครับเรียนกูเล่นอะไรนะกูไม่ทันนะแจ้งกูเล่นอะไรกูไม่ทันนะตัวเลขยืนก่อนขาเป๊ะเราช่างน้ำหนักก่อนยืนก่อนกูลองยกเองอ่ะยืนก่อนเร็วโอ้ยนี่จะไม่หนักไหวหนักกูด้วยเฮ้ยบอกก่อนคือตอนนี้จะทายน้ำหนักกูถ้าเกิดใครทายห่างจากน้ำหนักกูมากที่สุดต้องมีบทลงโทษเราเป็นขี้ข้าแน่ๆขี้ข้านี่ใช่ตรงนี้นั่นเป็นขี้ใครไอ้สัตว์ที่มันอยู่ตรงนี้ปะเดี๋ยวเรายังไม่ทายก่อนเลยมึงอะ75ตัวเนี่ยกูว่ามึงประมาณ73กูว่า78ว่า70กลาง70มึงเท่าไหร่นะ70ว่าจะ74อะเซฟไอ้มึงถอดแล้วเนี่ยวันนี้เล็กโทรศัพท์ก่อนตัวเท่าไหร่นะถอดด้วยเหรอถอดดิเท่าไหร่นะลากอะไรวะเฮ้ยไม่ถือของเจ๊ไม่เลยหมดถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อด้วยรองเท้กูโดนรองเท้าด้วยสร้อยนะสร้อย70กูเรียน70ไอ้คน70ต้องเฮ้ยถอดแหวนด้วยไล่เบาถอดเสื้อก่อนเข็มขัดมั้งคุยเลยเข็มขัดอันนี้มึงถอดซิปไปด้วยอันนี้มึงถอดซิปไปแล้วเวลาทหารเขาช่างแบบสอบในร้อยพวกเขาต้องถอดเสื้อเลยจริงเลยเอาเลยกูหยอดเลยสัตว์เฮ้ยยันเด็กกูรอดไอ้สัส10 โลมาจากไหนครับ10 โลสรุปไอ้มดโดน Hello darkness my old friend I've come to talk with you again กูโดนนะ78แล้วมันก็รอกันขี้ข้าแล้วตอนนี้คือมันเป็นขี้ข้าเอาขยับอย่างงี้เลยใช่ไหมนี่คือการเริ่มต้นของกูเลยใช่ไหมรอเพื่อนครับเพื่อนนำเดี๋ยวก็เดินขึ้นไปอีกครั้ง
ครับ แบกน้ำไปสบายเราแล้วไม่ต้มตำมาวะกูไม่ เอา เอา เปล่าไม่นะก็เหนียวไม่แบบ มี เพื่อเราไว้ แล้ว กินไง กิ กิ น นข้างบน กลับแล้ว ไงกินข้าวข้างบนอ่ะ เนี่ยมีไก่กับไอ้นี่แล้ว มึงเที่ยงเองเดี๋ยวมึงเที่ยงไม่ได้แดกข้าวเลย ข้าวเหนียวปะ ข้าวเหนียว เอาดิ ไหมคะ ยังไงครับคนละห่อเหรอ หกเลยไหม 6 ห่อพอปะมือพอปะเหมือน พอห่อกูคนเดียวพอ ไอ้เหี้ยกูรู้ หน้าปั่นเลย ดูแล้วคงเลี่ยงจากเรื่องเที่ย ต้อง นี่ไม่ได้แล้ว ไม่เดี๋ยวกูให้10มึงหาคนช่วยกี่คนครับทำอะไรดีวะ เอาอย่างนี้ป่ะเฮ้ยหันหลังหันหลังหันหลัง มีน้ำจิ้มไว้ หันหลังให้ร้านนะ อ่ะ ไข่มีกี่ฟอง เหี้ย ตกลง คุยเถ ไข่ อะ ด้วยไหมคะ ไข่มีกี่ฟองในร้านอ่ะที่ปิ้งอยู่อ่ะ ที่ปิ้งอยู่เลยเหรอ เออ ที่ปิ้งอยู่เยอะนะ 50 ฟองอ่ะ 50 30 อ่ะกี่ฟอง มึงก็14สัก40ไป โอ้45 อย่างนั้นก็เกิน ไม่คนน้อยสุดใครอ่ะ มีคน30 และแล้วเราก็ได้เบย์อีกคนนะฮะ Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because ไม่น่าเลยเนี่ยเดี๋ยวกูต้องทำไงกูต้องทำไงต่อ มึงต้องแบกถ่ายหมดเลย ถ่ายหมดเลย เรื่องนี้ต้องมีแน่นอน เออ อีกเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ ชุดนี้เท่าไหร่ หมอจีบเสื้อน้องเพลินเนี่ยเอาครับอู้หนักจังเลย หนักจังเลยพี่เป็นหน้างานสั่งงาน เฮ้ยถือกระเป๋าให้ วันนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวตกแล้วโจชั้น1 100 เมตรชั้น 2วันนี้เราก็สบายๆไม่มีอะไรมาก ถามกูยัง แต่มึงไม่ได้ยกเหี้ยอะไรนะ แบกกระเป๋า ลองถือดูไหม ฮะ ลองถือดูไหม ไม่ถือ ก็ตอนนี้เราเพิ่งหาชั้น 1 มาอีก100 เมตรชั้น 2 เออ แล้วมันมีกี่ชั้น เดี๋ยวจุดหมายอยู่ที่ไหนนะ ไปชั้น 9 ชั้น ตอนนี้ 9สภาพก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้ชั้น 1 นี่แค่ชั้นแรกนะครับ เด็กไหนชั้นลอยแล้ว ชั้น 2 ต่อ ตามมาไปต่อเอาแบกกันแล้ว ผมว่า หนักมันจะหนักนะเว้ย ผมว่ามันเฉย เฉยๆเหรอโอ้โหคุณแม่คุณแข็งแกร่งขนาดนั้นน่ะ ๆสมัยผมหนุ่มๆนะผมลงมือเองทั้งหมดเลยผมไม่ใช่ลูกน้องหรอกลูกน้องมันหัวไม่เท่าผม ผมลงมือเองทั้งหมด ตั้งแต่นวดแป้งใส่ลงไป เดี๋ยวคุณน่าไทยก่อนอยู่จังหวัดพิษณุโลกป่ะครับ ใช่ผมเต้ไงผมเต้พิษโลก เพื่อนกูไม่เกี่ยวนะ นะพวกมึงจะโคตรเยี่ยมเลยพอแล้วไปมันท้อมันเหนื่อยมันล้า ไม่ท้อครับ ผมจะไปต่อ ถึงนะฮะชั้น 9 สะพานที่เนี่ยสร้างตามแบบของเพชรบุรีครับเกินแก่งอาจารย์ที่ได้ดูแบบที่โชว์กับใครนะในเฟิร์นชื่ออะไรนะ ใบเฟิร์น เออ ในเรื่องอะ เออ ชื่ออะไรพี่โชนกับอะไรวะ ชื่ออะไรวะ สิ่งนั้นที่เรียกว่ารักอะ เออ จำไม่ได้วะ ที่เรียกว่ารัก เออ แล้วไงต่อ จางเลยคิดไม่ออกเหนื่อย ไม่ต้องพูดถึง ไหนระบำหน้าท้องทำนั่นทำทำนั่นทำทำนั่นทำทำจมูก พอใจมึงยังไอสัตว์
ตอนนี้ วันนี้ฝนจะตกนะครับ ผมก็กำลังจะหนีฝนลงข้างล่างวันนี้ก็มาเที่ยวน้ำตกท่าโจรกันข้าวดีมากเลยไปตกแม่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย